เปลี่ยนชื่อดินสอเมนูอาหารข้ามฉีกกินนี่กลับบ้าน รอนานนะคิวเยอะยังขาดด้วย มาให้พี่ค่ะ อ่ะเสร็จแล้วไปให้พี่ค่ะ เขียนชื่อแล้วใช่ไหม เขียนชื่อแล้ว โอเค รอเรียกนะคะ รอเรียกนานนิดนึงคิวเยอะ กับคาราเมล ทำไมบัฟเฟอร์ต้องตัดขอบอ่ะพี่ มันเกิน อ๋อมัน เกินค่ะเกินใช่ไหมพี่ก้อย ใช่งานก้าวส่วนเกินไป โอ้ยขอบคุณครับ นี่ของแถมระหว่างรอนะ ใครรอเอาเนี่ยยัดปากนะนี่เขาปิ้งให้ด้วยนะ แอบดูกูทางหรือขโมยสูตร แอบดู ไม่เดี๋ยวขโมยไปแน่แล้วก็จะเปิดฝั่ง ไปแล้วภูเขาวิปครีมอ่ะพี่นะเท่โคตรใหญ่เลยงานจ้า เบี้ย ปิ้งโทสปกติปิดกี่โมงอ่ะพี่ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มตอนนี้ ไม่มีอยู่จริง ตอนนี้เที่ยงคืน 5 ทุ่มไม่มีอยู่จริง แอบบอกเคล็ดลับด้วยนะพี่ทำไงให้อร่อย ใส่ใจ ต้องอย่างนี้วอฟเฟิลโอ้โหจะให้ออกสวยงามซะหน่อยพี่ก็ผ่านตอบใส่ใจไปแล้ว ไม่มีอ่ะ จะได้ดูแบบภาพลักษณ์สวยงามโอ้ แล้วต้องมึงนะ เออนี่อันนี้ใส่ใจไหมใส่ใจใส่เนยอันนี้โพสต์วิปครีมภูเขาไฟเดี๋ยวรีวิววิปครีมหน่อยเป็นไงบ้าง ไม่เย็นแล้ว อร่อยไหมนี่ผมลองเองวิปครีมว่าแล้วทำไมวิปครีมมันถึงขายแบบขายเปล่าๆแล้ววิปครีมเขามีขายเปล่าๆแยกด้วยนะ หนูเอาขนมปังให้น้องด้วยขนมปังไหมลูก แล้วตัววิปครีมอร่อยอ่ะนี่คนนี้ไม่เคยโกหกวิปครีมเป็นไงบ้าง หวานๆเค็ม เค็มๆนะแค่เค็มอร่อยไหมอร่อยเด็ดคอนเฟิร์มมาดู ข้างในก็จะเป็นเดอ นี่โทสต์ เยอะ ๆเอามาลูกกินนกโก้ไม่ให้จะกรอบนะครับถ้าทิ้งไปพักระยะนึงเดี๋ยวมันจะนิ่ม กินตอนนี้มันจะกรอบนะ ปล่อยสักพักมันจะนิ่มนี่อันนี้บัฟเฟิลอะไรวะ ลืมแล้วขี้เกียจ มันมีแต่ไว้ช็อกชิ้น ช็อกชิ้นหมด ไม่เป็นไร ตอนนี้เลือกอะไรไม่ได้หรอก เลือกอะไรไม่ได้มาเที่ยงคืนไปดุยโอ้ยกินอย่างที่ขับมันเริ่มเลยบัฟเฟิลเป็นไงบ้างฮะ กรอบค่ะ กรอบอะเนื้อแป้งอะ ข้างในมันจะ รีวิวตรงๆนะอันนี้ตอนหน้าเลยเพราะรีวิวอะไรเพื่อพ่อค้าได้ยินหมดนะ ทำไมคนชอบกิน เอาเพื่อนเลย ชอบกินแบบกรอบๆอยู่แล้ว อ๋อ อันนี้กรอบ แล้วตัวเนื้อแป้งมีรสชาติไหม หวาน หวานออกมีรสชาติหวาน นิ่ ด้วย มๆหวาน ไม่หวานมากใช่ไหม ๆใช่ข้างนอกกรอบข้างในก็คือนุ่ม อ่า ๆกรอบ ถ้าหวานสุดคงเป็นพี่ก้อยอ่ะเมียเจ้าของขอถามเบื้องต้นนะพี่เดี๋ยวชื่อร้านจำได้แต่พี่ก้อยของพี่ชื่อพี่อะไรนะครับ ณเดชน์ พี่ณเดชน์โอเครู้เรื่องเดี๋ยวเขาเรียกกันณเดชน์ตามแล้วคันนี้อยากสอบถามนิดนึงว่า ชื่อพี่เอสครับ โอเคแต่ก่อนพี่เอสทำอะไรมาพี่ ทำบัญชี ส่วนมากชอบเป็นอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะเราสัมภาษณ์ปุ๊บแม่ก็มีคนมาคุยต่อช่างแม่งเลียวดีกูชอบ โอเคเร็วๆเลยเราสด แต่ว่ามา ๆทำไปคุยไปมีลูกค้าด้วยนะก็แต่ก่อนทำบัญชี ทำบัญชีทำไมถึงมาหันทำแบบทางธุรกิจนี้พี่ที่แบบเป็นขนมปังปิ้งนุ่ม เมียกิน อ๋อเมียกิน เมียกิน เมียชอบกินว่างั้นเถ เมีย อะ ชอบกินเราก็เบื่อการทำบัญชีแล้ว เราไม่อยาก EP แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ออกมายังไม่มีอะไรทำก็ไปเล่นกีฬานะเมียมันก็สั่งทุกวันเฮ้ยมึงซื้อร้านนี้ด้วยนะกูซื้อมาให้คือถ้ามึงไปซื้อของทุกวันเนี่ยมันก็คือลูกค้าประจำปะวะ ใช่ มึงก็ต้องได้มาตรฐานปึ๊บ ใช่พี่ แต่ทำไมกูเอาไปเรื่อยๆคือบางวันลูกค้าเขาให้ลูกจ้างทำอ่ะนะ อืม บางวันมันทะเลาะกับเมียมันทะเลาะกับแฟน ไม่คงที่อีก ไม่คงที่ ผมก็ขายเองก็ได้ อย่างน้อยมันอยู่ที่เราด้วย ให้เมียกิน ก็ดูดิในร้านแม่งมีอยู่2คนเนี่ยมีกูกับมันอยู่2คน ไม่ต้องมีลูกจ้างอ่ะ ก็เลย ลอง เปิดร้านเองก็เลยลองทำแล้วพวกสูตรยังไงพี่ลองเอง ทำตามที่กูอยากกินไง อ่า มึงจะไปคิดสูตรอะไรวะ อย่างนี้สิ มึง วะ ชอบ
มึงชอบรสไหนมึงชอบอะไรยังไงมึงก็ทำตามนะรสชาติเนี่ยมันก็ต้องมีคนที่กินแบบกูวะ เขาเรียกอะไรนะ QC คือใครคือเมียพี่ถูกไหม มันไม่ค่อยกินกูเนี่ยกิน เอาเหรอเอา QC ตัวเองด้วย กูเนี่ยเป็นคนทำเอง QC เอง เราก็กินของเรา ครับ เราชอบสไตล์นี้อะไรนี้เราก็ทำของเรามันก็ต้องมีคนชอบแบบเราบ้างแหละ ใช่ไหมอย่าง ถูกต้องครับพี่สิ่งที่สำคัญคือทำสิ่งที่เราชอบนะ แล้วเราจะอยู่กับมันได้นานไง ใช่ใช่ ไม่ใช่แบบแม่งไปทำตามใจคนกินไอ้ที่แม่งมีร้อยคนกูต้องทำ100 สูตรสมองกูก็ไม่ได้เยอะ แล้วเราพี่เปิดร้านมาประมาณกี่ปีแล้วครับพี่ เท่าไหร่วะ ประมาณคร่าวๆ เนี่ แล้ ยว บอก13ประมาณ เท่าไหร่ 13 ปี 13 ปีกับธุรกิจนี้ ใช่ ว้าวโอ้น่าทึ่งมากคือแสดงว่ารายได้คงสบายเลี้ยงทุกอย่างได้ครอบคลุมหมดใช่ไหมคืออันนี้เป็นงานหลักใช่ไหมพี่ไม่ได้งานในเลกใช่ไหม งานหลักฮะแรกๆมันไม่ได้อย่างนี้หรอกแรกๆตอนเปิดร้านไม่มีใครแม่งเปิดร้านแล้วได้20 ล้าน30 ล้าน ใช่พี่เราต้องค่อยๆสร้าง มันก็ต้องค่อยๆสร้างฐานกันไปเนาะ ใช่ โอเค พอสร้างไปเรื่อยๆมันก็มีลูกค้าให้ขนมมันขายตัวมันเอง เราก็มีหน้าที่ขายของเรามีหน้าที่ทำขนม โอเค แล้วก็พยายามหาของที่ดีๆในราคาที่มันขายได้ในราคาประมาณเนี้ย ของที่เราดูกันไปนะเพราะว่า อะไรประมาณนั้น มีโทสต์มีอะไรที่มันดูน่าสนใจมากกว่าที่เป็นขนมปิ้งธรรมดาถูกไหม อะไรประมาณนั้นเราก็ทำไปเรื่อยตามกระแส ขอทราบตัวเลขคร่าวๆพี่รายได้ต่อวันประมาณ ไม่แน่นอนอ่ะ ไม่ จริงๆไม่แน่นอน กลมๆคร่าวๆธรรมดาดูแล้วแบบ 5,000-6,000 5,000 ประมาณ ประมาณเนี้ยแถวๆนี้แหละ ลง ผมจะกำไรน้อยกว่าชาวบ้านเขานะเพราะว่าของผมให้เยอะ ใช่ของที่ให้เยอะ กว่าอะไรอย่างเงี้ยตอบไม่ได้เลยจริงๆแล้วแต่วัน แต่ก็คือยังพอมีกำไรอยู่ทุกวัน เราก็ใช้คำว่าเขามากินมีความสุขเราขายได้กลับบ้านไปมีตังค์เหลือหน่อยนึงพอละถ้ามันจะรวยมันจะต้องรวยจากการที่เราเหนื่อยเว้ยไม่ให้กันรวยให้แบบไม่เอาเปรียบชาวบ้านเขาถึงเพราะว่าซื้อของมา10 บาทขายแม่ง30 ล้านอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่มันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อ นี่อะไรพี่เป็นข้อคิดที่ดีสำหรับคนดูมากอย่างเงี้ย บางคนแม่งก็แบ จริ บ งพี่ แม่งกูขายของทั้งเนี้ยแล้วกูจะเอารวยฟันแม่งทีเดียวเขาก็กินมึงแค่ทีเดียวแล้วเขาก็ไม่กลับมา แต่ถ้าเกิดมึงขายสมน้ำสมเนื้อเดี๋ยวเขาก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อ่ะกูให้ก่อนเลย ใช่ให้ก่อนแม่งเราไม่ต้องสนใจว่าเราจะรับเท่าไหร่ถูกไหมเดี๋ยวมันมาเอง เดี๋ยวมันก็มาเองอ่ะ ฝากร้านอีกทีนึงครับพี่ ก็มาโซนข้าวสารฮะก่อนกินเหล้าไม่ต้องมากินเหล้าก็ได้ มากินขนม หลังกินเหล้าก็ได้มันหลังกินเหล้าก็ หลัง ได้ กินเหล้าไม่ได้ นิดนึงนี่มีถังอยู่ฮะ ไม่ได้ไม่รับเลยฮะทานเหล้ามามีแอลกอฮอล์ จริงเหรอ แดงเมามาไม่รับเลยฮะเชิญ เดี๋ยว ออ วั ก น อย่างเดียว เดี๋ยวง่ายๆ เชิญออกอย่างเดียวเลย โอค ฮะไม่เอาเลยฮะ อืม คือเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสีเทาๆเลย อะไรอย่างเงี้ยกัญชามาไม่เอาเลยฮะ เพื่อปกป้องลูกค้าในร้านเราด้วยใช่ไหมพี่ ก็มันมีแต่เด็กกับผู้หญิง จะให้เขามาบางทีกัญชาบุหรี่มาอย่างเงี้ยผมก็ไล่ออกเพราะว่าเขาไม่ได้สูบอ่ะเราไม่ได้สูบอ่ะทำไมเราต้องมานั่ง นี่ก็คือ รับ ที่พี่ อะไรเงี้ อยธิบายก็คือเป็นทางร้านจะเป็นอย่างนี้นะถ้าสูบควันมันก็เหม็นทั้งหมดเนาะ มันก็เดินผ่านควันมันก็เข้าเด็กผู้หญิงเขาไม่ได้อยากสูบกับคุณเราก็เลยไม่รับแล้วคนเมาเราก็ไม่รับพูดไม่รู้เรื่องฮะเป็นคนปากไม่ดีแต่แม่พูดจาไม่รู้เรื่องกันแม่งมีเรื่องกันในร้านอีกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยจากจะปิดร้านนะผมพลาดปุ๊บนี่ขายต่อ ปิดอะไรลูกค้า นี่ลูกค้ามาแก้ว กูเลยเนี่ยกูจะกลับบ้าน โอเค ไม่ พี่ กลับบ้านเนี่ย ฝากร้านชัดๆอีกรอบนึง ก็ ติดต่อทางไหนได้บ้าง Facebook ครับขนมปังนมสดก้อยเอสครับ โอเค มีอะไรก็ดูในหน้าเพจเอาครับ เพราะว่าร้านหยุดวันพุธกับวันอาทิตย์บางทีเรา2 คนทำกันแค่2 คนอย่างตากฝนมาอย่างเงี้ยก็ไม่เอาละเอาสุขภาพก่อนตังค์เดี๋ยวค่อยหา ครับ เดี๋ยวตายไปไม่ได้ใช้ตังค์ ได้พี่ช่องทางเดียวใช่ไหมส่วนมากเฟซบุ๊กใช่ไหม เฟซ พี่ บุ๊กส่วนใหญ่เป็น เฮ้ยตัดเลยเดี๋ยว นะฮะอย่าลืมไปตัดออกนะไอ้สัตว์เดี๋ยวไอ้เนี่ย เอาลงไม่เลยไม่ตัดผมไม่ตัดมันเสียงดัง ไม่รู้แม่จะทำไมมึงไม่ต่อบลูทูธใส่หูไว้ตอนเบิ้ลใส่บลูทูธมึงเบิ้ลได้เต็มที่เลย โอเคครับพี่ยังไงใครสนใจลองมาชิมได้ที่นี่นะพีเอส สติฮะ พีเอสพี่ก้อยนะร้านสติผมแพ้อีกรอบนึงปิดกล้องแล้ว ราคาไม่ค่อยดีฮะเดี๋ยว โอเคจากคลิปสั้นกลายเป็นคลิปยาวแล้วครับขอบคุณครับ